นะครับพวกเราก็มาอยู่กันที่กรุงเทพมหานครนะครับ ดูแดดนะสิแดดมันช่างแบบดูอบอุ่นมากเลยอ่ะ so hot ไม่ไหว เซอร์ไพรส์ในวันนี้ครับเต้นแล้วก็พี่กันนะครับก็จะได้เข้าร่วมเป็นผู้แข่งขันแต่ว่าเต้นชนะนะพี่กันรู้ว่า Simply wanna go เต้นเป็นแชมเปี้ยนเปล่า โอเค we get the winner we get the loser วันนี้เราจะมาโชว์ของจริงให้ดูว่าของจริงเขาเล่นกันยังไงครับผม ใครมาอยู่ทีมนี้เราต้องเตรียมบ้านกันแดดเลย ใช่อ๋อเตรียมแล้วนะ เตรียมแล้ว เฮ้ย